ครับพ่อแม่พี่น้องป้องไปสุภูสุคนมื่อนี้ก็ไอ้มา4 คนท่านก่อนว่างไหนมื่อนี้หมูกระจ้าก็ละมื้อน่ะเชียงนาสังกะสี2 แผ่นครับพี่น้องฝนตกมานี่ตัวใครตัวมันผ่านกล้ามผ่านนุผ่านก่อนแล้วก็ผ่านอันครับมื่อนี้ก็พักกินข้าวเที่ยงก่อนพี่น้องนี่ครับข้าวเที่ยงห่อกำลังห่อนกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำชาย4บะหมี่เกี๊ยวผู้สนับสนุนครับชาย4บะหมี่เกี๊ยวอำเภอหนองบัวแดง4 แยกไฟแดงครับผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนี่ครับหอมที่เขาที่มาใส่มื้อนี้ก็ล้อมือครับน้ำมีแน่บ่มีแน่ละแล้วแต่มือหมานบ่หมานมื้อนี้ครับพี่น้องไปพักกินข้าวกันครับพร้อมลุยกินข้าวก่อนก็เป็นอันเสียบเงียเสร็จเรียบร้อยหลังสุดท้ายนี่ครับปักเหยื่อเสร็จเรียบร้อยนี้ก็เวลา1:50 นาที1:50ครับปักเงียเสร็จต่อไปก็เป็นการยามเบ็ดรอบแรกไปครับพี่น้องลุยมาครับยามเบ็ดกันมาที่นี่นี่ครับแต้มแรกมาแล้วมันหมานยอดครับท่อนสวยๆโอ้โหไปแล้วได้เรียบร้อยสวยโอเคปลดปลาครับพี่น้องมาอีกแต้มครับพี่น้องบิ๊กฟูดเดือนลูกเย็นเข้ามานี่โอเคยอดไซส์นี้ก็ประมาณ7 ขีดครับพี่น้องสวยงามยอดเยี่ยมนี่ครับไม้แต้มไอ้หมอไซส์สวยมากเลยตัวใหญ่โอเคอย่างนี้เหลือหายอย่างนี้มีแต้มโอเคช้อนครับช้อนโอเคอ้วนๆสวยโอเคครับโอเคปลาเสร็จถุงเรียบร้อยเดินต่อครับพี่น้องเสียงอะไรไม่มีตัววะเงียบลองดูดิโอ้นี่ช่อนอีกแต้มโอ้โหสวยอ้วนตันตึ๊ดสุดยอดครับสุดยอดพี่น้องอ้วนนี่ครับหยบอยู่มีตัวเฮ้ยโอ้โหยักษ์หนูอย่างนี้แค่นี้โอ้โหสุดยอดครับเจ้าวังมาเองดิ้นหนูอย่าดิ้นฝนจะตกแล้วพี่น้องสงสัยจะได้ถ่ายแค่นี้แหละนี่ก็เศร้าแล้วพี่น้องมือคืนนี่ก็ฝนตกไม่ได้อัดคลิปมาฝากพี่น้องเลยครับไปกูเบ็ดกันพี่น้องลองไปฝนตกไหลน้ำท่วมเบ็ดเบิดพี่น้องเอ้ยจักสิได้ปลาบ่เศร้าเนี่ยเนาะไปตามรับชม
นะหลังแรกอ่ะโอ้ยช่อนเว้ยนี่พี่น้องอีกปอกหน่อยโอ้หลังแรกแหกมันเมื่อคืนนี้ได้ตัวใหญ่หลังนี้พี่น้องเอ้ยตัวเศร้าได้ตัวน้อยอึ๊บหลังนี้ล่ะหลังนี้วางเปล่าโอเคปลดปลามาแก้มที่2ของตอนเช้าครับพี่น้องนี่ ไซส์เดียวกันเลย2แต้มของตอนเช้ามาแล้วพี่น้องแต้มที่3อ้าวหลุดจ่อยหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องหลังสุดท้ายแล้วสรุปยอดโอ้ยหลังสุดท้ายเป็นไดสรุปยอดตอนเช้าพี่น้องได้3ตัวได้หลุดตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งรุ่นเดียวกันนี่ละสรุปยอดตอนเช้าได้3ตัวพี่น้อง